ว่างได้แม้ในทางกลางความมืดมนอันตรายเรามาเจอกันในจุดนัดพบแห่งดวงดาวและเรามาเป็นหนึ่งเดียวกันของแสงสว่างในท่ามกลางความมืดที่เต็มไปด้วยอวิชชาและความวิปลาสเราจะต้องออกจากความจอมปลอมและเปลือกที่ไร้แก่นสารที่แท้จริงร่างกายนี้เป็นเพียงเครื่องมือที่ทำให้เราทั้งหลายได้ตระหนักรู้ถึงความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นเส้นทางอันเป็นนิรันดร์หรืออมตะเราเพียงมาอยู่ร่วมกันในการเวลาสั้นๆแต่ท่ามกลางการเวลาที่ไม่มีวันจบสิ้นในจักรวาลในโลกซึ่งเต็มไปด้วยความไม่มีสาระและแก่นสารอย่างแท้จริงเสียงแห่งความสงบ The sound of silence เสียงแห่งความไม่มีสิ่งใดเลยนอกจากความรู้สึกที่เราเรียกว่าสติที่เราเรียกว่าความตระหนักรู้คุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ไกลออกจากตัวเราและไม่ใช่การเดินทางค้นหาอันไม่มีที่สิ้นสุดในโลกและจักรวาลกว้างใหญ่นี้แต่เป็นการกลับมารู้สิ่งที่เป็นดวงวิญญาณสูงสุดซึ่งมีอยู่ในตัวเราเองดวงวิญญาณที่เราได้พร้อมที่จะยอมรับและเรียนรู้ความจริงที่เกิดขึ้นในลมหายใจเข้าออกดวงวิญญาณที่รู้ทันอายตนะภายนอกและภายในดวงวิญญาณที่รู้ทันเสียงที่ได้ยินดวงวิญญาณที่รู้ทันตาที่มองเห็นรู้ทันสิ่งที่ใจรับรู้และสัมผัสนี่คือหนทางไม่ใช่หรือที่เราทั้งหลายจะได้เข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ของการเกิดมาในโลกนี้นี่คือหมายเหตุแห่งการเวลานี่คือการเดินทางมาบรรจบพบกันของดนตรีดวงวิญญาณความรู้สึกและความเป็นแก่นแท้ทุกคนในนี้เป็นส่วนหนึ่งของดวงวิญญาณอันยิ่งใหญ่ที่กำลังถักทอสายใยที่จะก้าวไปสู่โค้งฟ้าไกลโพ้นเพื่อตอบตัวเองว่าเรามีหน้าที่เกิดมาในโลกนี้เพื่อละลายแก่นสารหรือเพื่อจะถอดเปลือกที่มันมีอยู่ให้เข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับความอย่างรู้อย่างแท้จริงของความเป็นดวงวิญญาณมาจนถึงช่วงสุดท้ายของการเจอกันในการเวลาซึ่งไม่มีที่สิ้นสุดแล้วมีสิ่งใดกันบ้างที่เธอปรารถนาจะมีสิ่งใดกันบ้างที่เราซ่อนไว้ภายในใจไม่พร้อมที่จะเปิดเผยให้คนอื่นรู้มีสิ่งใดกันบ้างที่เราเก็บมันครอบงำไว้ด้วยความหวงแหนจนความรักตัวเกินไปจนลืมมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของผู้อื่นและดวงวิญญาณและมนุษยชาติมนุษย์ไม่ใช่หรือที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์ไม่ใช่หรือที่ทำลายโลกนี้และสิ่งแวดล้อมมนุษย์ไม่ใช่หรือที่เปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ของเจ้าและตัวเองและก็มนุษย์ไม่ใช่หรือที่ทำให้ตัวเจ้าเองรู้สึกว่าเหนือกว่าสิ่งอื่นๆด้วยสัญชาตญาณด้วยสิ่งที่เจ้าเรียกว่ากิเลสหรือเรียกว่าปัญญาเจ้าไม่สามารถใช้ความคิดของเจ้าแล้วเจ้าบอกว่าความคิดของเจ้าคือความคิดเป็นเพียงส่วนหนึ่งของอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความปรุงแต่งฟุ้งซ่านบางครั้งก็คิดดีบางครั้งคิดร้ายบางครั้งก็เต็มไปด้วยความโกหกหลอกลวงและความกลัวแต่หลายครั้งก็เต็มไปด้วยความถ่อมตนรักอบอุ่นแต่จะเกิดความรู้สึกอันนี้ได้ก็ต่อเมื่อปัญญาญาณที่เกิดขึ้นจากความตระหนักรู้ของความรู้สึกรู้ทันความรู้สึกตัวเองรู้ทันความคิดตัวเองรู้ทันสิ่งที่อยู่ในดวงวิญญาณและสิ่งที่อยู่ในใจเราจะเป็นดวงวิญญาณอีกดวงหนึ่งที่จะถูกจุดให้แสงสว่างสวัยท่ามกลางค่ำคืนที่มืดมิดและจะเป็นมือเกี่ยวก้อยเป็นเหมือนแสงเทียนที่อยู่บนเวทีแห่งนี้เพื่อจะนำพาพวกเราทั้งหลายเข้าสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเกิดมาในโลกนี้ของการมีอยู่ในดาวเคราะห์ดวงนี้และของการเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าดวงวิญญาณจงอย่าให้ความสำคัญของร่างกายเหมือนเสื้อผ้าที่นับวันที่จะถูกปล่อยลงไปตามกาลเวลาเหมือนเปลือกที่กำลังสลายตัวเองไปด้วยเงื่อนไขตัวมันเองแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถตระหนักรู้ถึงความเป็นดวงวิญญาณในชีวิตนั้นยิ่งใหญ่ได้ต่อเมื่อเราเริ่มมองออกไปมองท้องฟ้าที่กว้างใหญ่มองผู้คนมากมายที่อยู่ในโลกนี้แล้วก็กลับมามองตัวเองและเมื่อเห็นความจริงสูงสุดแล้วเราจะออกจากโลกนี้ไปได้อย่างปราศจากสิ่งใดๆที่จะตกค้างอยู่ในดวงวิญญาณของ
ความจริงไม่มีใครเอาสิ่งใดในโลกนี้ไปได้เลยนะไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าขนาดไหนแม้แต่เม็ดทรายหรือว่าเส้นผมเส้นเดียวเราไม่สามารถเอาไปได้ชีวิตที่กลับสูญไปกับความหมายที่มีอยู่นั่นคือคุณค่าที่แท้จริงของความเป็นดวงวิญญาณของพวกเราและท่านทุกคนในวันนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายที่เข้ามาถึงคิดว่าเป็นครั้งแรกของการแสดงไม่ว่าจะเป็นน้องเกที่หมุนโบไม่ว่าจะเป็นคนตาที่กรุณามาทำให้การวันนี้มีความสุขรวมทั้งทุกๆคนจะเป็นน้องโอ๋จะเป็นน้องเชอรี่เป็นแต้วซึ่งอยู่เบื้องหลังการทำงานหนักรวมทั้งรงชัยรวมทั้งคุณแอนทุกคนอาจจะมีบางท่านหนีงานกันมาลางานกันมาแต่นั่นคืองานของโลกนี้แต่งานของดวงวิญญาณนั้นไม่มีสิ้นสุดอยู่ที่คุณจะมีจ่ายกับมันไหมอยู่ที่คุณกล้าที่จะเดินออกมาไหมอยู่ที่คนเลิกที่จะมองคนอื่นว่าผิดหรือว่าพิพากษาเขาด้วยความรู้สึกและนึกคิดของคุณและวันหนึ่งเมื่อคุณพร้อมที่จะไม่มองอะไรมากกว่าการมองเห็นตัวเองเมื่อนั้นโพธิญาณและโพธิจิตได้กำเนิดขึ้นอยู่ในตัวคุณแล้ววันนี้รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากที่พระคุณเจ้าพระอาจารย์ท่านหลวงพ่อโพธินันทะซึ่งเป็นพระอาจารย์สายพุทธะแห่งเส้นจริงแล้วผมมีความรู้สึกที่งดงามและดื่มด่ำกับธรรมะของท่านวันนี้รู้สึกว่าเราพร้อมทั้งหมดที่ได้มาร่วมกันในวันนี้แต่ก่อนจะจบเราจะมีส่วนหนึ่งที่จะฝากสานทอดกันไปเป็นตำนานแห่งดวงวิญญาณจะเป็นร่องรอยที่จะติดกันไปสู่ความรู้สึกอันยาวนานไกลแสนไกลนั่นคือเสียงของมหาสังเชิญครับก่อนที่จะถึงเสียงของมหาสังไม่ทราบว่าคุณชูเกียรติมีอะไรเพิ่มเติมไหมองค์ดนตรีสุดท้ายคือองค์ดนตรีแห่งมหาสังซึ่งถือกำเนิดขึ้นบนภพนี้พร้อมกับการจุติขององค์มหาเทพนารายณ์และได้สืบทอดต่อกันมาในพิธีในราชพิธีอันงดงามต่างๆเพื่อปลดปล่อยความเป็นอิสระให้กับจิตวิญญาณทั้งในกายและในจิตวันนี้เราขอนำเสนอองค์มหาสังสี่ธาตุเราจะเริ่มจากธาตุดินและตามด้วยธาตุไฟต่อด้วยธาตุน้ำและธาตุลมจากนั้นสี่ธาตุจะบรรจบเป็นหนึ่งเดียวกันขอให้ทุกท่านช่วยจบในบัดนี้ครับ